ยำปูม้าดองกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมไม่จ่าร้านเจเดือนทะเลเดือดพิจาอยากขาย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 ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้ชิเน่นะคะอยู่ที่พระราม3ค่ะอยู่ที่วัดไผ่เงินนะคะวันนี้ก็ตามหนูลี่มาเลยหนูลี่บอกว่าเด็ดมากนะคะวันนี้ก็อยู่นี้เลยตลาดนัดทุกคนแบบคนเยอะมากวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาที่ร้านเจเดือนทะเลเดือดนะคะเขาบอกว่าทะเลดองของนางคือสดมากแล้วก็แซ่บมากแล้วก็ลูกค้านี่ต่อแถวยาวไปถึงหน้าวัดเลยนะคะหนูลีบอกมาแบบนั้นแล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพง50 บาททุกคนแต่ว่ายังไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนแต่ว่าได้ยินเสียงแววๆแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดินตามหานะคะทุกคนแล้วดูว่าน่ากินไหมแซ่บไหมและก็คนเยอะจริงไหมทุกคนไปเลยจ้าปูน้องเวียนฟ้าแวะก่อนได้จะเมนูเด็ดสายพันธุ์ใหม่เกินแล้วติดนะจ๊ะพี่มาซื้อแล้วต้องกลับมาซื้อใหม่นะจ๊ะเพราะมันอร่อยติดใจเลยพี่จ๋า วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรคะเนี่ยโปรโมชั่น200 บาทแถมจาน1ใบจ้ะแวะก่อนเลยพี่โหทุกคนลูกค้าเยอะจริงทุกคนดูลูกค้าสิต่อแถวกันยาวเลยอ่ะโบราณเขาคนเยอะจริงที่แรกดูคลิปดูหลี่แกฉันคิดแบบว่าเป็นวันที่แบบว่าแบบว่าวันลูกค้าเยอะวันหยุดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะยำปูม้าดองกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมไม่จ่าร้านเจเดือนทะเลเดือดพิจาอยากขาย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 นี่คุณแม่ที่แรกเห็นดีนึกว่าแบบว่าสวัสดีคุณแม่ด้วยนี่คุณแม่คือคุณแม่เดือนใช่ไหมเดือนทะเลเดือดจ้าคุณแม่เดือดมานานยังคะเดือดมานานแล้วจ้าเดือดได้เท่าไหร่แล้วลูกเดือดหลายปีแล้วฮะปกติก็เดือดอยู่แล้วจ้านี่ทีแรกคิดว่าแบบว่าไม่คิดว่าลูกค้าจะเยอะขนาดนี้คุณแม่ลูกค้าเยอะมากเลยมาดองกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมไม่จ่าพิจาอยากขายอยากขายแม่ปกติแล้วว่าที่วัดไผ่เงินเราขายวันอะไรบ้างวันศุกร์วันเดียวค่ะอ๋อวันศุกร์ขายที่นี่วันเดียวเนาะแล้ววันอื่นๆอ่ะวันอื่นๆนะครับติดตามได้ในตารางของเพจเจ๊เดือนทะเลเดือดครับเจ๊เดือนทะเลเดือดเนาะ10 บาท50 บาทเลยแม่ผักมีอะไรบ้างคะมีมะม่วงค่ะนี่มะม่วงนะคะแครอทหอมแดงต้นหอมแล้วก็มีมะระนะคะมะระก็ส่วนมากก็จะเป็นในนี้เนาะกุ้งเนาะก็ไปกินกับมะระนะคะลูกค้าสามารถเลือกเอาทุกอย่างได้เลยไหมคะได้ค่ะได้ทุกอย่างถังนี้เราใส่ทุกอย่างเลย10 บาทนะแล้วก็เลือกได้ครับว่าจะเอาอะไรไม่เอาอะไรการก็ได้200อ่ะลูกค้าเยอะจริงทุกคนดูทำกันไม่ทันเลยนะคะนี่2เคาน์เตอร์ช่วยกันเป็นแบบครอบครัวใช่ไหมใช่ค่ะแต่น้ำยำไปเลยได้ไหมเนี่ยปลาหมึกดองที่ใส่รวมไปเลยนะหมึกกระดองน่าจะกรอบเนาะกรอบอร่อยด้วยจ้ะอร่อยสดจ้ะคนขายก็สดจ้ะอยากขายจ้ะอันนี้หมดยังคะเนี่ยหมึกเนี่ยหมดแล้วจ้ะหมดแล้วเหรอคะเป็นหมึกกระดองนะคะทุกคนกระดองยำพิจาอร่อยที่สุดใน3โลกจ้ะอยากขายแต่ของใครที่อะไรจ๊ะกุ้งปู101ปลาไม่ปลาจ้ะยำปูม้าดองกุ้งแช่น้ำปลาน้ำร้อนพิจาอร่อยสดจริงด้านนี้ลูกค้าสั่งเป็นกุ้งปูนะคะ100 บาทนะคะพิจาปูม้าดองกุ้งแช่น้ำปลาน้ำร้อนพิจาเป็นปูวันนี้4ตัวนะคะ50 บาทปลาไม่ปลาจ้ะ100 บาทนะคะกุ้งปูนะจ๊ะยำปูม้าดองกุ้งแช่น้ำปลาน้ำร้อนไม่ได้เธอปลาหมึกของน้องเขาอย่าข้างเก็บนะเพราะว่าอะไรวะก็เมื่อกี้หนูให้เตรียมให้นี่ปลาหมึกไม่เกี่ยวกันเลยอร่อยนี่นอกจากมีทะเลดองนะทุกคนเขาก็ยังมีแบบว่าไข่เค็มนะคะแล้วก็ไข่เยี่ยวมาด้วยเนาะแต่ที่ขายดีจริงๆทุกคนจะเป็นแบบว่าทะเลดองนะปกติก็มีก้างด้วยนะครับแต่ว่าวันไหนถ้าก้างไม่สดเนี่ยเราก็จะไม่เอาเข้ามาเพราะว่าถ้าขายเราจะเสียลูกค้าปกติเขามีกั้งด้วยแต่วันนี้คือกั้งไม่สวยกั้งไม่ดีก็ไม่เอามาขายเนาะคุณแม่เนาะ
แม่ขายดีมากเลยย่าลูกค้ายังต่อแถวกันเนืองแน่นนะคะ ทุกคนช่วงนี้ยำปูม้าอีกแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะ ทุกคนว่าจะมียำปูแป้นไหมปูแป้นก็50 บาทใช่ไหม แป้ง คะ 50 บาทครับ10 ตัว 12 ตัวครับ นี่ เดี๋ยวน้องแบงค์นะคะ เขาจะยำให้เรากินนะคะ ทุกคนเป็นปูม้าเอากุ้งด้วย ยำแยกไหมคะหรือยำรวมเลย ยำรวมเลยก็ได้จ้ะปูม้ากับกุ้งน่ากินมากทุกคน ทะละหน่อยเนาะ ได้ค่ะ ไอ้ชอบปูแป้นนี่ไม่ใช่เหรอ ใช่ฉันชอบกินปูแป้นแต่งงว่าทำไมที่นี่เขาไม่สั่งปูแป้นกินกันเลย คนกินไม่ค่อยเป็นพี่ หรอ คนตีน อุ้ยลองแบบอื้อหือน้ำยำแบบฉ่ำอุ้ยไม่ต้องเยอะมาก ดูสีสันแล้วน่าจะเผ็ดน่าดูเลยทุกคน ถ้าปูกุ้งเราก็จะใส่อยู่แล้วประมาณ2กระบวนนิดๆนะ อ๋อ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนเขากินรสจัดบ้างไม่จัดบ้างเราก็ลดปริมาณลงเอา ไม่เอาแครอทนะคะ หอมแดงไหมครับ เอาค่ะ อันนี้เหลือ นี่เสร็จแล้วค่ะ ชุดนี้คือ100 บาทนะครับ เป็นราคาจริงนะครับปู4กุ้ง10นะพี่ เราไม่มีโกหกครับ 100 บาททุกคนได้เยอะมาก ใส่จานแล้วจ้าน่ากินมากๆทุกคน เดี๋ยวจะได้ชิมกันนะคะ พี่ขอไข่แดงเค็มหน่อยไข่แดงเค็มเราก็5ใบนะครับยำพร้อมเลยก็50 บาท โอ้แม่ไข่แดงนี่คือ5ใบก็คือ50 บาทเลยโหราคาแบบว่าย่อมเยาวมากทุกคน คือมันดีอย่างหนึ่งคือที่เนี่ยทุกคนเขาเน้นแบบว่าระดับรากหญ้าก็กินได้แม่แบบว่า คนมีรายได้น้อยอยากกินก็คือกินได้เนอะแม่เนาะรสมากทุ แล้ว กคน ไข่แดงของเราเป็นไข่แดงสุกนะ อ้าวเหรอ ไม่ใช่ เรา ไข่ เล็ ดิ บบ แล้วครับมันจะไม่คาวไม่แยะปากครับ อุ้ยแบบเป็นที่แรกเลยนะ ไม่เคยเจอเลยนะ ไข่แดงก็คือสุกด้วยนะทุก พ ค อน ลูกค้าไปกินที่อื่นมามันเละมันแฉะหมดเล มัน ย ติดฟันไข่ดิบมันติดฟัน โอ้เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันนะคะ ทุกคนมาเลยจ้า ได้แล้วค่ะทุกคนนี่มีปูมา ปูมานะคะ กุ้งสดแล้วก็ไข่แดงเค็ม แต่ว่าไข่แดงเค็มทุกคนก็เอาไปเวฟแล้วแล้วก็สุกแล้วนะคะเขาให้ช้อนมาทำไมมันไม่ต้องใช้ช้อนไม่ใช่หรอ มันต้องแบบว่าแบบยั่วๆนะคะ ทุกคนอื้อหือเดี๋ยวลองกินก่อนนะอันนี้ก็ไม่ปลาร้านะจ๊ะ เขาดองแต่แบบมันไม่เค็มมากเนาะแม่เนาะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดคือดีไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดโดดนะรสคือไม่ได้ดองเค็มอ่ะอามี่จะออกแบบว่าเค็มๆหวานๆแต่ว่ารสชาติแบบจางๆพอแบบว่าเข้ากับน้ำยำอ่ะคือเลิศกินไหมลูกปูม้าจ้าแล้วก็ต้องแบบว่ากินมะม่วงนิดนึงทุกคนมะม่วงกุ้งจ้ะยั่วๆอ้าวมะม่วงเปรี้ยวกุ้งแม่อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองกินเปล่าๆรสชาติเป็นไงดีเนาะมันแบบว่าไม่เหนียวมาก พอสุกแล้วมันไม่เหนียวมากทุกคนปกติอะแม่ถ้าสมมติมันไม่สุกอะมันจะหนึบแล้วมันก็จะติดฟันเนาะมันอร่อย อันนี้อร่อยมาก ปลาร้าไม่ปลาร้าครับ เดี๋ยวทำ ปกติลูกค้าหมดช่วงกี่โมงคะแม่ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ 2 ทุ่มครึ่งคือลูกค้าหมดแล้วก็เริ่มเปิดร้านกี่โมงจ๊ะ เปิดร้านก็ประมาณ3 โมงค่ะ 3 โมง ทุกวันจะมีร้านเปิดอยู่5ตลาดนัด ใช่ครับ ลูกค้าอยากรู้ว่าอยู่นัดไหนบ้างก็เข้าไปดูที่เพจ เพจเจ๊เดือนทะเลเดือดครับ อ๋อ ได้ข่าวว่ามีแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ตอนนี้เรามีแฟรนไชส์ด้วยครับ แฟรนไชส์ของเรา 29,000 บาทนะครับ
คืนทุนตั้งแต่วันแรก10,000 กว่าบาทแล้วนะครับที่แบงค์สร้างโปรโมชั่นตัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนมีรายได้เพิ่ม วันหนึงไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทลองตัดสินใจดูนะฮะสนใจเป็นไชายเราเข้ามาดูที่เพจเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับและตอนนี้ฝากสาขาคอสโมพาสต้าเมืองทองธานีด้วยนะครับเราเป็นทะเลดองเจ้าแรกในเมืองไทยที่ขึ้นห้างนะครับ อุ้ยรสมากเลยอ่ะแล้วก็คือแบบว่าคนที่มาซื้อแบบแฟรนไชส์ไปก็คือไม่ต้องเตรียมของทะเลเองเลย ไม่ต้องเตรียมครับจะซื้อกับเราก็ได้ปูกุ้งเนี่ยซื้อกับเราก็ได้ครับหรือว่าจะซื้อที่อื่นก็ได้ แต่เรื่องของน้ำยำเราต้องควบคุมของเราเองทั้งหมดครับ อ๋ออุ้ยรสมากทุกคนนี่ปู100 บาทได้8ตัวนะคะทุกคน แล้วแต่วันแล้วแต่ไซส์นะคะ บางวันไซส์ใหญ่ก็ลดปริมาณปูลงอุ้ยมีแถมปูนิ่ม2ตัวด้วยนะคะ เนี่ยอันนี้อีกชุดหนึ่งแบงค์3 ชุดใส่ให้หน่อย ชุดละเท่าไหร่ ชุดละ100 บาท โอ้ชุดละ100 บาทปกติได้ปู8ตัวนะคะ แถมปูนิ่มมี2ตัวเป็น10ตัวนะคะ ตกปูม้าตัวละ10 บาทนะคะ ไม่ใช่ปูฟิตนะคะ ทุกคนเป็นปูสดนะคะ ดองน้ำปลากันฉ่ำๆเลยจ้าถ้าอร่อยนี่ปูนิ่มอร่อยมากเลยนะ ใช่ใช่ปูนิ่มอร่อย มันนุ่ม ยำปูม้าดองกุ้งแก้น้ำปลาหอยนางรมใบจากจุฬา10 บาท50 บาทเลยแม่ นี่ ดูน้ำจิ้มด้วยค่ะทุกคน แม่หนูขอกำลังหน่อย มะนาวสดๆกันเลยจ้า ช่วยซื้อหน่อยนะจ๊ะปูม้าดองกุ้งแก้น้ำปลา น้ำจิ้มก็คือแบบว่าซีฟู้ดรสแบบจัดจ้านทุกคนแต่ว่าไม่ได้เผ็ดจ๋านะกำลังดีอร่อย2 ทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าลูกค้าเยอะจริงๆ ดูจากแถวเนี่ย ยังต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนี่ทุกคนแบบว่าทุกคนต่อแถวแล้วก็มองมาที่ทะเลดองแล้วก็กลืนน้ำลายกันนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้ก็ประทับใจมากนะคะสำหรับร้านเจเดือนทะเลเดือดนะคะไม่ผิดหวังเลยที่ตามหนูดีมา ทีแรกคิดว่าฟุกหรือเปล่าวันที่หนูดีมาถ่ายทุกคนต่อแถวเยอะมากแต่ว่าพอมาจริงๆทุกคนลูกค้าเยอะมากแม่ เป็นยังไงบ้าง ก็ต้องฝากติดตามในเพจเจ๊เดือนทะเลเดือดด้วยนะครับตารางตลาดของเราอยู่ในเพจเลยครับเราลงให้ทุกตลาดเลยนะฮะ อุ้ยเห็นบอกว่า1 วันขาย5 ตลาดเลย ใช่ครับ แม่ไม่พูดเลยเนาะแม่ยิ้มสวยอย่างเดียวฝากแฟรนไชส์นิดนึง ผมขอฝากแฟรนไชส์ด้วยนะครับแฟรนไชส์ของเรา 29,000 บาทนะครับติดตามรายละเอียดได้ที่เพจเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่เดือนด้วยคุณแม่ไปไหนอย่างนั้นที่มาทำไมเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย มาครับ สโลแกนรอบนึง ปูม้าดองกุ้งแก้น้ำปลาหอยนางรมใบจากร้านเจเดือนทะเลเดือดพี่จ๋าอยากขาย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 นะจ๊ะอร่อยจัดจ้านนะย่านพระราม3นะจ๊ะพี่จ๋าอยากขาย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  5 4 3 2 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องชีเน่ชาแนลด้วยนะคะ5 4 3 2 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องชาแนลด้วยนะครับ ช่องชีเน่ชาแนลอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์พูดคุยนะคะ ช่องชีเน่ชาแนลด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะคุณแม่พี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณพนักงานที่ร้านทุกๆคนด้วยนี่ขอบคุณนะคะ เป็นลมขอบคุณพนักงานทุกคน ลำยองทุเรียนซิ่งจ้ะ เพราะปกติคุณแม่ขายทุเรียนเหรอ แมนค่ะ ออกงานเมืองทองอันนี้ผู้เลือกคันใหญ่ทั้งยาวเลยค่ะ ซิมบออีหลา มาดูลองชิมนะ เอ้ย คะ เปลือกบางได้ จ้าแม่หลุดคอ รู้เลยว่าเธอมีค่าเธอยังมีเยื่อใยคนที่เธอไปชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บซ้ำคืน